สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูเจ้าตัวจอของตัว MT03 นะครับตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมกับช่างกิจนะอาการจอไหม้นะครับในจอรุ่นที่เป็นซีขนาดใหญ่ได้หลายรุ่นนะทุกคนจอไหม้สามารถซ่อมได้นะครับตัวนี้จะสังเกตเห็นชัดเจนเลยว่าฟิล์มเกิดอาการไหม้แบบนี้นะครับและทำให้มองไม่เห็นนะครับตัวนี้ต้องทำการเปลี่ยนเจ้าตัวฟิล์มใหม่นะครับถึงจะกลับมามองเห็นได้นะครับใครที่เจอปัญหาจอไหม้อยู่นะครับอย่าไปซื้อใหม่เด็ดขาดนะส่งมาซ่อมกับช่างกิจได้นะครับก็จะได้จอเหมือนเดิมข้อมูลตัวเดิมนะครับสำหรับรถจอ LCD ทุกรุ่นนะครับ